ตอนนี้เราก็ได้หิมะแล้วนะครับแต่ตอนนี้มันอยู่ข้างหน้านะครับเราจะทำการเอาสีดำข้างหลังออกนะครับโดยการที่เราจะไปเลือกตรงออปชันของเลเยอร์นะครับจาก normal นะครับให้กลายเป็นตัวสกรีนนะครับหรือว่า light ก็ได้นะครับในที่นี้ผมจะเลือกเป็นสกรีนนะครับก็จะเห็นว่าเราก็จะได้ตัวแบบนะครับที่มีหิมะแล้วนะครับผมเราสามารถที่จะเพิ่มหลายๆเลเยอร์ได้นะครับผมอยากให้มันมีเกล็ดหิมะแบบเป็นตัว Snow Ice ด้วยนะครับผมก็ทำเพิ่มไปเลย Ctrl T นะครับแล้วก็ถ้าเป็น Photoshop รุ่นเก่านะครับกด Shift นะครับสามารถที่จะยืดหยุ่นไฟล์ได้นะครับแต่ถ้าเป็น Photoshop ตัวใหม่นะครับเราลากได้เลยนะครับมันจะฟิกตัว resolution ratio ให้เลยนะครับผมเลือกเป็นสกรีนนะครับโอเคทีนี้นะครับเรามาจัดการกับหิมะที่มันเป็นส่วนเกินนะครับผมแล้วก็ที่มันคมมากเกินไปนะครับจนเหมือนแบบของปลอมนะครับผมเราจะเห็นว่าตรงนี้ครับมันคมเกินไปครับมันเลยดูแบบเหมือนเป็นหิมะปลอมๆนะครับผมเราจะไปที่ตัวฟิลเตอร์นะครับผมจากนั้นไปที่เบลอนะครับแล้วก็เลือกตัว motion blur นะครับเราก็เลือก gradient นะครับให้มันเป็นทิศตกนะครับก็คือเฉียงลงมาข้างล่างอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นความเร็วนะครับสัก30พิกเซลแล้วกันนะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับเห็นไหมครับว่าตัวหิมะนะครับมันก็จะเหมือนมีการเคลื่อนที่แล้วจริงๆนะครับผมและหิมะอีกอันนึงนะครับที่เราใส่ไว้ก่อนหน้านี้นะครับตัวนี้มันยังพอมีการเคลื่อนที่บ้างนะครับแต่ถ้ารู้สึกว่ามันช้าไปนะครับเราก็สามารถใช้วิธีเดียวกันได้ก็คือไปที่ฟิลเตอร์นะครับแล้วก็เบลอเลือก motion blur นะครับอาจจะน้อยหน่อยนะครับอันนี้เพราะว่ามันมีการเคลื่อนที่อยู่แล้วระดับหนึ่งนะครับ เหมือนหิมะตกจริงๆแล้วนะครับตอนนี้ไม่ดูแข็งกระด้างเกินไปแล้วทีนี้นะครับผมจะมาจัดการนะครับในส่วนของหิมะที่มันเป็นรูปแบบฟอสเซนนะครับให้มันสีมันจางลงนะครับเพราะมันเยอะเกินไปนะครับผมก็เลือกตรง opacity นะครับให้เป็นประมาณ50นะครับเลือกเลเยอร์ที่2นะครับ Snow 2เลือกเป็น50นะครับโอเคครับแต่มันก็ยังดูเยอะเกินไปอยู่ดีนะครับถ้าใครชอบก็ถือว่าได้แล้วนะครับแต่ผมว่ามันเยอะไปก็ผมจะลบบางส่วนออกนะครับเราจะเปิดตรงนี้นะครับกดไปเลยนะครับ add layer mark นะครับจากนั้นนะครับกดตัว e ที่คีย์บอร์ดนะครับเพื่อที่เปลี่ยนเป็นยางลบนะครับหรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับจากนั้นก็ปรับขนาดแปลงนะครับเป็นสักประมาณ1,500นะครับผมจะได้ลบง่ายๆหน่อยโอเคเราก็จะไล่ลบฝั่งนี้นะครับคือให้มันเหลือฟอร์เซนบ้างนิดหน่อยนะครับอ่า เอาตามที่ชอบเลยนะครับทำไมถึงไม่ใช้ eraser นะครับลบไปโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าการทำแบบนั้นนะครับถ้าสมมุติว่าเราต้องการพื้นที่ตรงนี้มาใหม่นะครับเราก็จะทำไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราใช้เป็น layer ใหม่นะครับเราก็แค่กดตัว B นะครับแล้วก็มาวาดนะครับเห็นไหมครับผมก็จะได้ faucet มาเพิ่มตรงนี้ถ้าไม่ต้องการก็กดตัว E นะครับลบไปเท่านี้เองอ่าครับผมทีนี้นะครับอยากจะให้หน้าแบบนะครับของเรามีแบบหิมะน้อยลงหน่อยนะครับเราก็ไปที่เลเยอร์1นะครับแล้วก็ทำเหมือนกันนะครับเปิดเลเยอร์มาร์กมานะครับแล้วก็กดตัว E เรียบร้อยครับปรับขนาดแปลงให้เหมาะสมนะครับแล้วก็ทำการระบายไปให้ติดตรงริมฝีปากนิดนึงอ่า โอเคครับตรงไหนไม่ต้องการก็สามารถใช้ตัว eraser นะครับในการลบได้เลย Lightning โอเคตัวนี้น่าจะเหมาะกับ Frozen นะครับแล้วก็ใช้ layer mask
ในการลบเหมือนเดิมจากนั้นนะครับผมจะทำการปรับตัว opacity ของเลเยอร์นี้นะครับให้มันมีความบางลงนะครับก็จะให้เหลือประมาณ 6-70 นะครับจะได้ดูแบบเหมือนมีหิมะหลายๆมิตินะครับครับทีนี้ก็จะได้ดูแบบตัวหิมะนะครับมันเหมือนจะมีหลายมิตินะครับก็คือด้านหน้าก็จะสีเข้มหน่อยอันนี้ก็เป็นเม็ดเล็กๆนะครับก็เอาไปไว้ด้านหลังก็น่าจะสีไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะครับ40 50 60ก็แล้วแต่สมควรเลยนี่ก็ถือว่าได้แล้วนะครับผมก็เหมือนหิมะตกจริงๆเลยนะครับผมโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อยากให้สอนอะไรอีกก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดี